เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำมีกีฬาช่วงนาทีต่อจากนี้ไปขอจูงมือพระเดชทุกท่านพบกับหางเครื่องร้อยมือต้นน้อยคอยรัก